ไทยสปายแกดเจ็ตสวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้กล้องนาฬิกาข้อมือนะครับจะเป็นกล้องนาฬิกาข้อมือตัวนี้ครับผมรุ่น HP DVR Watch นะครับสำหรับการใช้งานของตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ด้วยปุ่มที่อยู่บริเวณด้านข้างเครื่องนี้นะครับทั้งหมดเลยฮะตัวนี้นะครับmemory จะมีในตัวเนี่ย32 กิกนะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มเมมได้นะฮะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับการใช้งานนะครับง่ายๆครับสำหรับตัวกล้องนะครับตรงด้านนี้นะครับจะเป็นปุ่มตั้งเวลานะฮะเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็กดมันลงไปเข็มถึงจะเดินนะฮะแต่ว่าเราสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องให้นาฬิกาเดินก็ได้ครับผมการใช้งานครับเราจะกดตัวนี้ครับคือปุ่มเปิดปิดเครื่องและอัดวิดีโอครับตรงนี้นะครับกดค้างไว้ครับสังเกตว่าไฟแสดงสถานะนะครับจะขึ้นมาครับผมแบบนี้ฮะแล้วจะเป็นสีฟ้านะครับสำหรับในการถ่ายเป็นโหมดวิดีโอนะครับให้เรากดปุ่มด้านล่างครับ1 ทีฮะปึ๊บครับไฟแสดงสถานะที่ขึ้นมาจะกระพริบ3 ครั้งแล้วดับไปนะครับเราจะขึ้นมาใหม่ฮะตอนนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับได้มีการเรคคอร์ดนะครับเป็นไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถครับใส่ข้อมือและเดินถ่ายได้เลยฮะครับผมเลนส์กล้องนะครับเลนส์กล้องจะอยู่ด้านในนะตรงนี้ฮะถ้าไม่สังเกตนี่จะไม่เห็นนะฮะมองยากมากครับดูเวลาได้ปกติเหมือนนาฬิกาทั่วไปครับสำหรับในการจะหยุดบันทึกนะครับการจะหยุดอัดวิดีโอให้เรากดปุ่มนี้ฮะค้างไว้ครับตัวเครื่องไฟแสดงสถานะจะดับไปนะครับก็คือปิดเครื่องก็คือได้บันทึกวิดีโอแล้วครับผมตัวนี้คือถ้าบันทึกวิดีโอต้องปิดเครื่องอย่างเดียวครับสำหรับในการถ่ายภาพนะครับให้เราเปิดเครื่องใหม่ฮะเราเปิดเครื่องมาใหม่แล้วครับผมรอไฟแสดงสถานะสักครู่นะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเราจะถ่ายภาพให้เรากดปุ่มด้านบนครับ1 ทีปึ๊บไฟจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับแล้วกลับมาเป็นสีฟ้าฮะถ่ายไปแล้วครับ1 รูปนะครับอยากถ่ายอีก1 รูปกดอีก1 ทีครับนี่นะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปึ๊บถ่ายไปแล้วครับ2 รูปนะครับผมสำหรับในโหมดของการถ่ายของการอัดเสียงนะครับให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับค้างไว้เลยฮะปึ๊บไฟแสดงสถานะจะกระพริบระดับไปนะฮะครับตอนนี้คือตัวเครื่องได้อยู่ในโหมดอัดเสียงนะฮะครับผมแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บตอนนี้คืออัดเสียงอยู่นะครับเป็นเรคคอร์ดเสียงอยู่เราสามารถเพิ่มโวลูมนะฮะในการรับเสียงปุ่มนี้นะครับหมุนไปเลยฮะปึ๊บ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 หมุนไปเลยฮะยิ่งหมุนมากก็ยิ่งรับเสียงได้มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าหมุนปิดไว้แสดงว่าจะรับเสียงได้ไม่ดีนะฮะอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมสำหรับในการหยุดนะครับเหมือนกันครับกด1 ทีปึ๊บหยุดแล้วฮะก็ปิดเครื่องได้เลยครับผมแค่นี้เองครับก็สามารถถ่ายข้อมูลลงคอมได้เลยครับตัวนี้จะไม่มีเมมเพิ่มนะฮะแต่ว่าจะใช้อุปกรณ์ที่มากับเครื่องนะฮะที่เป็นสายชาร์จนะครับหัว USB สามารถเสียบตรงนี้ฮะแล้วถ่ายข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ได้เลยครับสวัสดีครับ